Ford Everest นะครับตัวนี้แต่งมาเต็มนะครับแนวดุดุนะครับออฟโรดหน่อยลูกค้านะครับติดเป็นชุดคานขวางนะครับ Thule Wing Bar S นะครับตัว Thule Wing Bar S ข้อดีก็คือนะครับไม่มีปลายโผล่ซ้ายขวาเลยนะครับอย่างแรกนะครับตัวนี้นะครับไม่มีปลายโผล่ซ้ายขวานะครับจะเห็นตรงนี้ไม่มีปลายโผล่ซ้ายขวาชุดคิดนะครับตรงรุ่นนะครับจับกับตัวฟัดเร็วนะครับตัวสั่นตัวนี้สีเงินๆนะครับตรงรุ่นไม่มีการเจาะตัวรถนะครับมีกุญแจล็อกนะครับตัวนี้นะครับป้องกันตัวชุดคานขวางนี้หายนะครับแข็งแรงทนทานนะครับรับน้ำหนักได้100กิโลนะครับตัวนี้นะครับเป็นสีแบล็คนะครับเป็นวิงบาร์แบล็คด้วยนะครับให้ดูนะครับด้านบนนะครับเห็นภาพมากขึ้นนะครับนะครับวิงบาร์แบล็คนะครับให้ดูใกล้ๆนะครับแข็งแรงนะครับออกแบบคานนะครับให้เป็นหลังเต่านิดนึงนะครับเพื่อรับน้ำหนักได้มากขึ้นกว่าปกตินะครับอันนี้เจาะรูไว้รอใส่ตะแกรงใส่อะไรได้หมดนะครับตัวนะครับตัวน็อตตัวนี้นะครับสามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานนะครับเราเปิดปากตรงนี้แล้วก็ถอดออกได้นะครับโอเคนะครับตัวนี้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัว Ford Everest นะครับติดตัวแหลกหลังคานะครับ Thule Wing Bar S นะครับไม่มีปลายโผล่ซ้ายขวามีกุญแจล็อกหมดนะครับตัวคานเป็นสีดำสวยงามนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูข้างๆนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมตัว Ford Everest ตัวนี้นะครับกับงานเรียบร้อยนะครับของตัว Thule Wing Bar S ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ